ก็ด้วยความที่เราดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอดแล้วก็เนาะก็ปรึกษาคุณหมอด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ได้ตามเวลาที่เราต้องการคือด้วยวิธีธรรมชาติใช่ไหมครับ ธรรมชาติจริงๆทางบ้านพี่น็อตก็มีแฝดค่ะก็พี่สาวพี่น็อตก็มีลูกแฝดแล้วก็คุณปู่ของชมก็อันนี้ชมเพิ่งทราบนะเพราะว่าชมไปอังกฤษมาแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ชมก็ไปเยี่ยมคุณอาคือน้องของคุณพ่ออะไรเงี้ยก็นัดทานข้าวกันเจอกันแล้วก็เหมือนเราก็บอกข่าวดีเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าปู่เราเนี่ยก็เกิดมาพร้อมกับน้องชายฝาแฝดแต่ว่าเขาเสียไปตอนคลอดอะไรเงี้ยก็เป็นแบบธรรมชาติเลย นี่คือวิธีธรรมชาติใช่ไหมชมก็ถ้าจะบอกว่าไม่หาหมอเลยเนี่ยคือโกหกก็มีก็มีหาหมอบ้างแต่คือได้ทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้เป็นก็ต้องมีบ้างก็คือนับไข่กันนับเดือนนับเดือนจากการติดเชื้อหรือเปล่าอะไรนะคะอันนี้ขอคุยกันในบ้านแล้วกันนะกรรมวิธีไหนค่ะแล้วตอนนี้คือที่บ้านว่าไงบ้างดูแลขนาดไหนผู้ชายด้วยก็ปกตินะก็ไม่ได้อะไรแบบว่าพิเศษมากคือเขาก็ดูแลเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะก็เพียงแต่ว่าก็คือถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเรานิดอะไรก็พยายามหามาให้อะไรเงี้ยช่วงแรกเห็นว่าแพ้หนักมากก็แพ้หนักอย่างที่บอกคือระดับฮอร์โมนมันสูงมากอย่างเงี้ยพอคือคนปกติเวลาเขาจะไปตรวจ HCG อะไรเงี้ยเขาคือ 500-600เนี่ยก็คือสูงแล้วแต่ว่าวันแรกที่ชมไปตรวจคือชมได้แบบ 2,600 อ่ะคือพี่ชมคะได้ยังคุณปู่คุณย่าเตรียมรับขวัญหลานยังไงบ้างคะเขามาทีเดียว2 คนตอนนี้เหลือแต่ย่ายายนะเหลือแต่ย่ายายก็จริงๆก็คงตื่นเต้นกันแหละค่ะคือคุณแม่ชมก็ช่วงนี้ก็มาหาบ่อยอะไรเงี้ยก็จะมาหาบ่อยคือถ้าช่วงไหนถ้าคุณน้องต้องไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ยแม่ก็จะมานอนด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนช่วงชมแพ้ชมก็จะทานแต่กับข้าวที่แม่ทำอะไรเงี้ยก็จะเรื่องมากคนแพ้เป็นว่า3 เดือนแรกใช้สิทธิ์คนท้องเต็มที่เลยชมใช้ตั้งแต่พอชมบอกว่าชมจะปล่อยแล้วนะชมก็ใช้เลยใช่เลยแล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะเรามีอาการอะไรอยู่ไหมถอยไปหน่อยก็ไม่มีแบบว่าวินเวียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วแล้วก็ทานอาหารรับรู้รสชาติทุกอย่างทานอาหารอร่อยแล้วอ่อนเพลียมีบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยคือถ้าทำอะไรแบบไม่ได้ตั้งสติก่อนไม่ได้ดูจังหวะอะไรเงี้ยแบบโอ้ลุกปุกปักอะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่าอุ้ยทำไมหอบทำไมฉันหอบอะไรเงี้ยค่ะก็ทำอะไรก็จะเหมือนเราช้าลงนิดนึงช่วงนี้อย่างมึงรูปที่ลงออกกำลังกายคนเลยบอกท้อง4 เดือนแต่ยังดูเป็นร้อนๆเลยด้วยตรงนี้เรายังไงบ้างก็มันก็คือที่เห็นก็คือมีแค่ลูกชมไงคะคือมันไม่มีพุงอะค่ะก็มีแต่ข้างในก็คือลูกล้วนๆค่ะยังตั้งใจจะออกกำลังกายต่อไปก็ตั้งใจจะออกไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่า8 เดือนอะไรเงี้ยไม่แน่ใจก็คือก็คงดูสภาพไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้คุณหมอก็ไม่ได้ห้ามอะไรก็ให้ขยับได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็อินสตรัคเตอร์เราทุกคนก็เรียกว่าก็มืออาชีพอะแล้วก็ดูแลคนท้องกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยออกกำลังกายอย่างปลอดภัยใช่ตอนนี้สะดวกน้องเองว่าล่าสุดตัวโตค่ะก็หลายคนก็จะบอกว่าชมต้องทานบ้างนะคะเพราะแบบอย่าห่วงสวยมากเดี๋ยวลูกตัวเล็กคือจะบอกว่าลูกตัวเล็กลูกตัวโตค่ะคือชมซาวครั้งล่าสุดเขาตอน16 วีคค่ะแต่ว่าไซส์เนี่ยคือนำไป18แล้วทั้ง2 คนก็คือน่าจะเกิดความคาดหมายน่าจะตัวใหญ่เหมือนกันค่ะ